แล้วครับสวัสดีทุกคนเอาแล้วครับสวัสดีทุกผู้ชมกันด้วยนะวันนี้นะมาพบกับป้อมอิดวันนี้อยู่ในรายการบายวิวพูดเร็วพูดจาให้รู้เรื่องกันๆวันนี้เราอยู่ในรายการบายวิวซึ่งวันนี้เราจะมาเจออะไรกันเลยตอนนี้เราเจอของเล่นใหม่ที่มันประมาณแบบมันฮิตมากอ่ะมันแบบฮิตแบบซึ่งมันก็คือเนี่ยฟังเสียงก่อนนะเสียงมันดังมากกันนี้น่าจะได้ยินกันหน้าแม่ก็วันที่ใหม่จะเข้าไปหรือไม่ทำไมมันไม่เห็นใกล้ขนาดนั้นซึ่งมันก็คือสิ่งนี้วิดเจ็ตสปินเนอร์วิดเจ็ตสปินเนอร์ดูสิโอ้โหมันเป็นสีดำ5 แฉกซึ่งมันจะเล่นได้ง่ายมากอย่างแบบนี้แป๊บนึงนะเฮ้ยจับไปด้านนี่จับคือเห็นรูนี่ไหมเห็นรูนี่กับไม่มีรูเราจะต้องจับด้านที่มันไม่มีรูจับนิ้วอะไรก็ได้จับนิ้วโป้งถึงนิ้วกลางนิ้วกลางอ่ะแล้วก็ประมาณนี้แล้วเราก็จะใช้จุ๊บแล้วก็จะปล่อยวิ่งกลางเปิดคลองตัวอะไรประมาณนี้เป็นแบบว่าลงมาเป็นตัวดาว้าวปล่อยเสียดเราจะมาเล่นเป็นเสียแบบต้องแบบมันจะต้องแบบเทพๆหน่อยใช่ไหมนี่ไม่มีเสียงรบกวนแล้วเรียกกำลังเสริมด่วนจึบเขาจะมาบอกเลยว่าตรงนี้มันจะเป็นหน้าตาแบบไหนตรงนี้มันก็จะเป็นแบบที่กันได้เหรอไม่ได้เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ตรงนี้มันก็จะเป็นแบบคนละต่อกันเพราะว่ามันจะมีข้างในเห็นไหมเห็นแกะข้างในไหมมันจะเป็นแกะตรงนี้ซึ่งมันจะไม่ติดกันนะมันก็จะและตรงกลางมันก็จะไม่หมุนให้ดูแบบนี้เนี่ยไม่หมุนมันไม่หมุนแต่ตรงข้างๆมันจะหมุนแต่ถ้าเราทำแบบเนี้ยตรงกลางมันจะหมุนแต่ตรงข้างๆอ่ะถ้าเราทำได้นะตรงกลางมันจะหมุนดีตรงกลางมันจะหมุนแต่ข้างๆมันจะไม่หมุนจะกระจี้มากเลยเราจะมาบอกหน้าตามันตรงนี้มันจะเป็นเหล็กเป็นก้อนกลมๆก้อนกลมๆถ้าจะเป็นก้อนกลมๆมันจะเป็น5 แฉกแบบนี้ซึ่งฟิชเชอร์สปินเนอร์มีหลายแบบมีทั้ง4 อันมีทั้ง4 แฉก3 แฉกแล้วก็5 แฉกไม่ก็2 แฉกยังมีแต่1 แฉกไม่มีนะไม่งั้นมันจะหมุนได้ไงนี่คือฟิชเชอร์สปินเนอร์แล้วเราก็จะเอายาดมมาดมซึ่งวิธีเล่นก็เหมือนที่บอกไปตอนแรก
นี่ได้หลายนิ้วนะ ที่แนะนำนิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางก็เพราะว่ามันง่ายๆอะแต่ถ้านิ้วนางขึ้นไปมันจะต้องเป็นระดับโปรเฟชชั่นแนลนี่เดี๋ยวก่อยอ่ะ เรามาลองทำกับตัวดูฟิชเชอร์สปินเนอร์มันเป็นคล้ายๆรูปดาวถ้าเป็นอัน 5เพราะฉะนั้นนี่คือรูปดาวสีดำมันมีหลายสีให้เลือกก็เป็นใช่ก็ขาวเขียวแดงดำน้ำเงินส้มประมาณนี้มั้งน่าจะใช่นะน่าจะประมาณนี้แหละเพราะเคยเห็นแค่นี้แหละโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ และถ้าอยากมีแรกก็ต้องกดกระดิ่งข้างๆคำว่าตรงติดตามอ่ะจะได้แล้วคลิปใหม่ลงทีไรอันนั้นมันก็จะขึ้นมาทันทีบนหน้าจอถ้าเราเล่นอยู่นะแต่ถ้าเราไม่ได้เล่นอยู่มันก็จะตึ้งขึ้นมาให้กดติดตามด้วยนะแล้วก็คอมเมนต์เยอะๆด้วยแล้วก็ไลค์ด้วยกระทืบไลค์ด้วยขอ10 ไลค์เพราะคนดูยังไม่สูงมีคนดูน้อยเดียวถ้าสำหรับคลิปนี้ใครชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็วิจัยสปินเนอร์ฝากไว้ด้วยอย่าลืมไปเล่นด้วยโอเคสวัสดีครับขอบคุณฟังด้วยสวัสดีครับจริง